สทีวีสื่ออิหร่านรายงานกองทัพเยเมนประสบความสำเร็จในการกำหนดเป้าหมายเรือของอิสราเอลในอ่าวเอเดนเช่นเดียวกับที่ท่าเรือไอหลัดทางตอนใต้ของดินแดนที่ถูกยึดครองในการปฏิบัติการครั้งใหม่เพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์พลจัตวายายาซารีโฆษกกองทัพแถลงปฏิบัติการดังกล่าวผ่านวิดีโอเมื่อวันพฤหัสบดีว่าเรืออิสราเอลที่มีชื่อว่า MSC ดาวินถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนหลายสิบลำอย่างแม่นยำซารีกล่าวได้ว่ากองกำลังเยเมนยังได้ยิงขีปนาวุธและขีปนาวุธร่อนหลายลูกเข้าใส่เป้าหมายเรืออเมริกันอีก2 ลำด้วยถ้อยแถลงดังกล่าวมีขึ้นเพียง1 วันหลังจากโฆษกกองทัพเยเมนประกาศว่ากองกำลังได้มุ่งเป้าไปที่เรืออเมริกัน2 ลำคือเรือรบและเรือสินค้าอีกทั้งยังโจมตีเรืออิสราเอลอีก1 ลำอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาที่กำลังอดทนต่อสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่อิสราเอลได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐจารีกล่าวว่านับเป็นการโจมตีทางทหารอย่างโหดร้ายได้รับการสนับสนุนจากหน่วยข่าวกรองและทหารโดยไม่สงวนท่าทีจากสหรัฐวอชิงตันยังได้วีโต้มติของ UN หลายฉบับที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในสงครามคำกล่าวของซารีกองทัพเยเมนยืนยันสนับสนุนอย่างต่อเนื่องต่อชาวปาเลสไตน์จะขัดขวางทุกการเดินเรือของอิสราเอลหรือการเดินทางไปยังท่าเรือปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองในทะเลแดงทะเลอาหรับและมหาสมุทรอินเดียกองกำลังเยเมนจะยังคงปฏิบัติการทางทหารต่อเป้าหมายของอิสราเอลในปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองต่อไปอย่างแน่นอนขณะที่เพจ Facebook รัสเซียยูเครนวอร์ได้เผยข้อมูลว่าฮิชบุลเลาะห์ดำเนินการซุ่มโจมตีกองกำลังทหารราบยานยนต์ IDF ได้สำเร็จในฟาร์มเชบาที่ถูกยึดครองด้วยปืนใหญ่ ATGM ขีปนาวุธและอาวุธอื่นๆซึ่งนำไปสู่การทำลายยานพาหนะ2 คันหลังจากการซุ่มโจมตีกองกำลังยานยนต์ของอิสราเอลล่าถอยในขณะที่อยู่ภายใต้การยิงปืนอย่างหนักและพวกเขาได้รับบาดเจ็บอันเป็นผลมาจากการปะทะกันโดยตรง IDF ได้สั่งห้ามสื่อทั้งหมดรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวสื่ออิสราเอลอธิบายว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอ่อนไหวอย่างยิ่งล่าสุดอิสราเอลประกาศยกระดับการโจมตีทางอากาศที่เมืองราฟาหลังประกาศว่าจะอพยพพลเรือนออกจากเมืองดังกล่าวและจะเปิดฉากโจมตีอย่างเต็มรูปแบบแม้ชาติพันธมิตรเตือนว่าอาจจะมีผลทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากก็ตามบุคลากรทางการแพทย์ในปาเลสไตน์รายงานว่ามีการโจมตีทางอากาศจากอิสราเอลเกิดขึ้น5 ครั้งในเมืองราฟาเมื่อช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีซึ่งส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนอย่างน้อย3 หลังและมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย6 รายรวมถึงนักข่าวท้องถิ่นอิบราฮิมไครซีเอกอัครราชทูตปาเลสไตน์ประจำสหประชาชาติหรือ UN กล่าวว่ากังวลกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองราฟามีการเตือนภัยในระดับสูงมากพลเรือนบางส่วนเริ่มย้ายออกไปแล้วเพราะพวกเขาเป็นห่วงครอบครัวแต่พวกเขาจะไปไหนได้พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปทางเหนือและถูกจำกัดให้อยู่ในพื้นที่ขนาดเล็กมากรอยเตอร์รายงานว่าฉนวนกาซามีความยาวประมาณ40 กิโลเมตรมีความกว้างอยู่ที่5 ถึง 12 กิโลเมตรและเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลกทั้งนี้ในเดือนที่ 7 ของการระดมโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินกองกำลังอิสราเอลยังได้ปูพรมถล่มดินแดนทางตอนเหนือและตอนกลางของกาซาตลอดจนดินแดนฝั่งตะวันออกของเมืองแคนยูนิสซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้โดยอิสราเอลมีเป้าหมายที่จะทำลายกลุ่มฮามาสแม้จะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะทำอย่างไรก็ตามนายเดวิดเมนเซอร์โฆษกรัฐบาลอิสราเอลระบุว่าคณะรัฐมนตรีสงครามของนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูกำลังประชุมเพื่อหารือถึงวิธีการทำลายร่องรอยสุดท้ายที่ยังคงหลงเหลืออยู่ของกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นกองกำลังชุดสุดท้ายของกลุ่มฮามาสในเมืองราฟาและอื่นๆแต่เนทันยาฮูยังคงสงวนท่าทีว่าจะเริ่มสั่งปฏิบัติการเมื่อใดเมื่อคณะรัฐมนตรีสงครามมีมติเห็นชอบมานานระยะหนึ่งแล้วอีกด้านหนึ่งกองทัพสหรัฐประกาศเมื่อวันพฤหัสบดีได้เริ่มการก่อสร้างท่าเรือชั่วคราวในฉนวนกาซาเบื้องต้นคาดว่าจะสามารถใช้การได้ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อเพิ่มปริมาณการส่งมอบสิ่งของช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเข้าสู่พื้นที่ในฉนวนกาซาเนื่องจากท่าเรือแห่งนี้สามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ขณะที่แหล่งข่าวในรัฐบาลวอชิงตันให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างท่าเรือแห่งนี้ว่าจะบรรเทาความหนาแน่นของคาราวานรถบรรทุกส่งมอบสิ่งของที่ต้องรอต่อแถวยาวเหยียดผ่านจุดตรวจระหว่างพรมแดนอียิปต์กับฉนวนกาซาและด่านตรวจหลายแห่งระหว่างอิสราเอลกับฉนวนกาซาส่วนสิ่งของทั้งหมดที่จะเดินทางมายังท่าเรือแห่งนี้ในอนาคตจะต้องแวะพักที่ไซปรัสก่อนเพื่อผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างละเอียดโดยสหรัฐและไซปรัส
ไม่ใช่กลุ่มประเทศอาหรับซึ่งเรื่องนี้เป็นไปตามคำขอของอิสราเอลมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ